visit Taiwan and go to Okinawa. Woo! เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยอีกทริปหนึ่งนะครับจัดเต็มเลยนะอยู่ที่ไต้หวันอีกวันหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะบินไปนอนที่สุวรรณภูมินะครับแล้วก็เดินทางกลับไปพิษณุโลกเอาเรื่องตื่นเต้นทั้งหลายไปฝากทุกคนนะครับครั้งหน้ามากันเยอะนะครับขอร้องนะครับสู้ครับเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอเป็นไงบ้างครับน้องลิงอ้าวโอ้น่ารักจังหันก้นอยู่ด้วยน่ารักไหมคะน่ารักมากน้องเจนเอ้ยน้องเจนไปมั่งไปจะถ่ายวิดีโอเอา